สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำบัตเตอร์เค้กใส่ถ้วยฟอยล์ค่ะสูตรบัตเตอร์เค้กเนื้อนุ่มวิธีทำแบบเค้กสปันจ์จะทำกินเองก็ได้จะทำขายก็ดีเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนอื่นจะเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะเราจะอบที่อุณหภูมิ150องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่160องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเราก็มาเตรียมแป้งค่ะก็จะมีแป้งเค้กผงฟูและนมผงค่ะใส่ส่วนของแป้งทั้ง3อย่างรวมกันแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะนมผงเป็นนมสำหรับทำเบเกอรี่นะคะจากนั้นก็นำไปร่อนค่ะจะทำการร่อน2รอบนะคะรอบแรกร่อนใส่ภาชนะที่แห้งจากนั้นนำไปร่อนอีกครั้งหนึ่งลงในโถที่เราจะตีผสมค่ะเมื่อร่อนแป้งเสร็จแล้วต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายตามด้วยเกลือค่ะเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันต่อไปเราก็จะใส่ไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองตอกไข่ทีละ1ฟองแล้วก็ใส่ลงไปในส่วนผสมจากนั้นป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันคนแค่พอเข้ากันเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายขณะตีค่ะจากนั้นก็นำไปเข้าเครื่องตีเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่นมสดลงไปจนหมดใส่นมลงไปหมดแล้วก็เร่งสปีดความเร็วเป็นสปีดความเร็วสูงตีส่วนผสมจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีใช้เวลาตีส่วนผสมอยู่ที่ประมาณ 5-6 นาทีส่วนผสมที่ได้ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะจากนั้นให้เราปาดโถค่ะถ้าเห็นว่ายังมีส่วนผสมที่ไม่เข้ากันก็ให้ตีต่อค่ะต่อไปก็ให้เปิดสปีดความเร็วต่ำและทยอยใส่เนยละลายลงไปค่ะจะใช้เป็นเนยละลายรสจืดเป็นเนยที่มีอุณหภูมิอุ่นไม่ร้อนจัดแล้วก็ไม่เย็นค่ะถ้าหากใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือค่ะใส่เนยละลายจนหมดแล้วต่อไปก็ใส่กลิ่นวานิลาหรือกลิ่นนมเนยลงไปค่ะแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ 1-2 นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมมีลักษณะเนียนค่ะตีส่วนผสมเสร็จแล้วก็นำไปตักใส่ถ้วยเลยค่ะถ้วยที่ใช้เป็นถ้วยฟอยล์ขนาด140 ml ตักใส่ถ้วยแต่ละถ้วยแล้วนำไปเรียงไว้ในถาดแจ็คตักได้9ถ้วยค่ะแต่ละถ้วยหนักอยู่ประมาณ 60-63 กรัมจากนั้นเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศทีละถ้วยค่ะจากนั้นแจ็คนำส่วนผสมที่เหลือเล็กน้อยมาผสมกับผงโกโก้แล้วก็คนให้เข้ากันจากนั้นนำส่วนผสมนี้ไปใส่ถุงบีบค่ะเราจะใช้ส่วนผสมนี้เพื่อทำลายด้านบนค่ะตัดปลายถุงออกแล้วลองทดสอบการไหลดูนะคะแล้วก็นำไปตกแต่งลวดลายทำตามคลิปเลยค่ะหรือเพื่อนๆจะทำลายอื่นก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะวันนี้จะทำให้ดู2ลายค่ะวาดไปวาดมาก็เริ่มจะงงแล้วค่ะถ้าเพื่อนๆทำลายอื่นก็อย่าลืมเอามาอวดกันบ้างนะคะตกแต่งลวดลายเสร็จแล้วก็เทน้ำร้อนลงไปในถาดค่ะเราจะอบแบบรองน้ำนะคะใส่ลงไปเพียงเล็กน้อยไม่ต้องเยอะค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยอบด้วยอุณหภูมิ150องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ50นาทีค่ะเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตาค่ะเช็คสุกด้วยการนำไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะจากนั้นก็นำเค้กออกจากถาดน้ำแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นบนตะแกรงค่ะบัตเตอร์เค้กสูตรนี้เนื้อนุ่มมากหอมอร่อยวิธีการทำก็ง่ายสุดๆหากเพื่อนๆชอบทานบัตเตอร์เค้กก็ลองทำสูตรนี้ดูนะคะจะทำทานเองจะทำแจกเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานหรือทำไว้เป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ค่ะขายในราคา25 บาท4กล่อง100ไปเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แจ็คด้วยนะคะเพื่อนๆสามารถพูดคุยทักทายหรือให้กำลังใจผ่านคอมเมนต์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ